специальный военный фонд. Think of it. Hold on to each other tight. Stick together. อนาโตลี อันโตนอฟ เอกอัครราชทูตรัสเซียประจำกรุงวอชิงตันกล่าวว่าการติดตั้งขีปนาวุธพิสัยกลางของอเมริกาในฟิลิปปินส์ถือเป็นการทำลายเสถียรภาพของโลกอีกครั้งหนึ่งความเห็นของอันโตนอฟเกิดขึ้นหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกองทัพสหรัฐประจำแปซิฟิกกล่าวว่าได้ส่งขีปนาวุธพิสัยกลางที่มีชื่อว่าไต้ฝุ่นหรือ MRC ไปยังเกาะลูซอนของฟิลิปปินส์ซึ่งอยู่ห่างจากไต้หวัน250กิโลเมตรโดยขีปนาวุธนี้ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี 2566 สามารถยิงได้ทั้ง SM-6 ซึ่งเป็นขีปนาวุธมาตรฐาน 6 และขีปนาวุธโทมาฮอคที่มีพิสัยไกลถึง 2,500 กิโลเมตร อันโดนอฟระบุในโพสต์เทเลกราฟว่าการอวดแสนยานุภาพของสหรัฐในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกด้วยการนำขีปนาวุธมาประจำการอย่างรวดเร็วที่เคยถูกห้ามภายใต้สนธิสัญญาอาวุธนิวเคลียร์พิสัยกลางนี้ก่อให้เกิดความกังวลอย่างลึกซึ้งการติดตั้งระบบขีปนาวุธครั้งนี้ฝ่ายสหรัฐกำลังงัดอาวุธที่สามารถทำลายเสถียรภาพทุกประเภทออกมาใช้จากเงามืดเพื่อให้แน่ใจว่ามีความเหนือกว่าทางทหารเหนือฝ่ายตรงข้ามซึ่งเป็นการทำลายเสถียรภาพของภูมิภาคอย่างร้ายแรงพร้อมกับเสริมว่าเอเชียมีอาวุธร้ายสะสมอยู่มากมายแล้วและภูมิภาคนี้กำลังเพิ่มกำลังทหารอย่างรวดเร็วสหรัฐจงใจยกระดับการเผชิญหน้าทางทหารและเติมเชื้อไฟให้กับความตึงเครียดในเอเชียแปซิฟิกในความพยายามที่จะทำให้โลกกลับไปสู่ช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของสงครามเย็นและทำให้โลกอยู่บนขอบเหวของความขัดแย้งทางนิวเคลียร์รัสเซียขอเรียกร้องให้สหรัฐปฏิบัติตามตัวอย่างของประเทศของเราโดยดำเนินการตามขั้นตอนที่จำเป็นทั้งหมดเพื่อให้มั่นใจถึงเสถียรภาพโลกทั้งนี้สนธิสัญญาอาวุธนิวเคลียร์พิสัยกลางได้ห้ามรัสเซียและสหรัฐยิงขีปนาวุธภาคพื้นดินที่มีระยะระหว่าง500ถึง 5,500 กิโลเมตรในยุโรปแต่สหรัฐถอนตัวในปี 2562 ส่งผลให้รัสเซียยุติการมีส่วนร่วมในสัญญานี้เช่นกันอย่างไรก็ตามมอสโกนำเสนอบันทึกความเข้าใจฉบับหนึ่งเกี่ยวกับการประจำการอาวุธดังกล่าวที่ใช้สำหรับชดเชยสนธิสัญญาที่ถูกฉีกทิ้งไปอันโตนอฟย้ำว่าบันทึกความเข้าใจดังกล่าวมีเงื่อนไขต่างๆอย่างชัดเจนนั่นคือเราจะไม่ประจำการระบบอาวุธเหล่านี้จนกว่าระบบอาวุธแบบเดียวกันที่ผลิตโดยสหรัฐจะปรากฏตัวในภูมิภาคไหนๆในโลกแต่ถ้ามันเกิดขึ้นในทุกความรับผิดชอบสำหรับความตึงเครียดระลอกใหม่ในโลกใบนี้จะตกไปอยู่ที่วอชิงตันและเมื่อวันพฤหัสบดีสหรัฐได้ดับฝันปาเลสไตน์ในความพยายามครั้งใหม่เข้าเป็นสมาชิกเต็มรูปแบบของสหประชาชาติโดยสหรัฐเป็นชาติเดียวของสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงที่ลงคะแนนไม่เห็นด้วยกับมติดังกล่าวขณะที่อีก 12 ชาติสมาชิกที่เหลือลงมติเห็นด้วยส่วนอังกฤษและสวิตเซอร์แลนด์งดออกเสียงโดยปัจจุบันปาเลสไตน์มีสถานะเป็นรัฐผู้สังเกตการถาวรของสหประชาชาติที่มีสิทธิ์เข้าร่วมประชุมแต่ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนสหรัฐให้ความเห็นว่ารัฐปาเลสไตน์ที่เป็นอิสระควรได้รับการสถาปนาผ่านการเจรจาโดยตรงระหว่างอิสราเอลกับทางการปาเลสไตน์ไม่ใช่ผ่านทางสหประชาชาติโดยโรเบิร์ต วูดรองเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติกล่าวในที่ประชุมว่าสหรัฐยังคงสนับสนุนการแก้ปัญหาแบบสองรัฐอย่างแข่งขันการลงคะแนนเสียงครั้งนี้ไม่ได้สะท้อนถึงการต่อต้านความเป็นรัฐปาเลสไตน์แต่เป็นการยอมรับว่าการรับรองควรจะมาจากการเจรจาโดยตรงระหว่าง2ฝ่ายเท่านั้นขณะที่กิลาด เออร์ดานเอกอัครราชทูตอิสราเอลได้วิจารณ์การลงมติในครั้งนี้ว่าเป็นการตัดขาดความเป็นจริงและจะไม่เป็นผลดีต่อใครเลยพร้อมตำหนิรัฐบาลปาเลสไตน์ในเวสต์แบงก์ในฐานะหน่วยงานที่สนับสนุนการก่อการร้ายที่ไม่สมควรได้รับสถานะใดๆในสหประชาชาติส่วนวาซิลี เนเบนเซียเอกอัครราชทูตรัสเซียกล่าวในที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงว่าการลงคะแนนเสียงดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าสำหรับสหรัฐชาวปาเลสไตน์ไม่สมควรที่จะมีรัฐของตนเองและว่าการใช้สิทธิวีโต้โดยคณะผู้แทนสหรัฐในปัจจุบันถือเป็นความพยายามอย่างสิ้นหวังที่จะหยุดยั้งวิถีแห่งประวัติศาสตร์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ผลการลงคะแนนเสียง
ซึ่งสหรัฐถูกโดดเดี่ยวโดยสิ้นเชิงครั้งนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงความเป็นจริงประธานาธิบดีมามุดอับบาสของปาเลสไตน์ก็ได้ประนามการยับยั้งของสหรัฐโดยระบุในแถลงการณ์ว่าสหรัฐท้าทายเจตจำนงของประชาคมระหว่างประเทศซึ่งสนับสนุนอย่างแข่งขันต่อการเป็นสมาชิกเต็มรูปแบบของปาเลสไตน์ส่วนนายรุยัตมาซูเอกอัครราชทูตปาเลสไตน์แห่งสหประชาชาติกล่าวกับสภาหลังการลงคะแนนเสียงว่าความล้มเหลวครั้งนี้จะไม่ทำลายเจตจำนงและความมุ่งมั่นในการแสวงหาเสรีภาพและเอกราชของชาวปาเลสไตน์ต่อไปการประชุมครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะที่สงครามระหว่างอิสราเอลและฮามาสในฉนวนกาซาเข้าสู่เดือนที่ 7 โดยทางการท้องถิ่นรายงานว่ามีชาวปาเลสไตน์เกือบ 34,000 คนถูกสังหารขณะที่อิสราเอลมีผู้เสียชีวิตประมาณ 1,100 รายและนำไปสู่การจับกุมตัวประกันกว่า 200 รายมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ